สวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนถ้าคุณอยากรู้ว่าไปเที่ยวที่สวิตจะเช่ารถหรือเที่ยวด้วยรถไฟแบบไหนจะดีกว่ากันรายละเอียดจะบอกไว้ในวิดีโอนี้นะครับใน8นาทีต่อไปผมจะพยายามอธิบายทุกอย่างรายละเอียดและช่วยคุณในการเลือกของสิ่งนี้ครับสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่เล็กมากครับอย่างจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่เกือบเท่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์และถ้าเปรียบเทียบกับเชียงใหม่แล้วภูมิประเทศก็คล้ายๆเชียงใหม่นิดหน่อยที่มีภูเขาหลายลูกเหมือนกันแต่การขนส่งสาธารณะสะดวกมากที่สวิตนะครับรถไฟที่นี่ตรงต่อเวลาซึ่งการเลือกเช่ารถหรือว่าเที่ยวด้วยรถไฟกลายเป็นความถามที่ตอบไม่ง่ายครับเพราะว่าถ้าคุณเที่ยวในเมืองอย่างเดียวรถไฟสะดวกที่สุดแล้วแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเที่ยวตามเวลาของรถไฟหรือว่าคุณอยากไปเที่ยวเฉพาะแถวภูเขาไกลๆหน่อยใช่ไหมเช่ารถจะเป็นออปชันที่ใช้ได้อยู่เนาะถ้าคุณอยากเช่ารถที่สวิตเซอร์แลนด์มีให้เลือกหลายบริษัทนะครับมี Avid National Europe Car Hertz และอีกหลายบริษัทต่างๆครับและถ้าคุณอยากเที่ยวด้วยรถไฟมีตั๋วหลายแบบและราคาแตกต่างกันที่คุณสามารถเลือกได้เหมือนกันผมเคยถ่ายคลิปที่ผมอธิบายทุกอย่างรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟนะครับผมจะไว้ลิงก์ข้างล่างใน description ครับผมเพราะว่าการเปรียบเทียบเช่ารถหรือเที่ยวด้วยรถไฟยากอยู่ผมจะเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่ผมเลือกเองครับสมมุติว่ามาเที่ยวสวิตแค่2คน8วันและสมมุติ2คนนี้จะวางแผนเที่ยวอย่างเช่นวันแรกมาถึงซิริกและเที่ยวแถวเมืองซิริกนะครับโอเควันที่2ไปเที่ยวแถวไรน์ฟอลที่เป็นน้ำตกสวยงามมากและหลังจากนั้นไปต่อที่ลูเซิร์นค้างคืนที่นั่นวันที่3เที่ยวแถวลูเซิร์นนั่งเรือขึ้นภูเขาริกิและคุณจะเห็นวิวที่สวยงามมากหลังจากนั้นวันที่4เดินทางต่อไปเซอร์แมตและค้าง2คืนที่นั่นวันที่5ขึ้นโกลนกรอสที่เซอร์แมตและโอ้โหชมภูเขาที่สวยงามมากครับผมวันที่6ไปเที่ยวแถวจีนีวาและชมเจ็ตโตน้ำพุที่ไม่ปกติเนาะโอเคและวันที่7ใช่วันที่7ไปเมืองหลวงของสวิตที่เป็นเมืองเบิร์นนะครับและสุดท้ายวันที่8กลับไปที่ซิริกนะครับโอเคมาเปรียบเทียบกันถ้า2คนนี้วางแผนแบบนี้แบบไหนจะคุ้มกว่าเช่ารถหรือเที่ยวด้วยรถไฟเรามาดูกันครับในแผนภูมินี้เราเห็นว่าค่าใช้จ่ายต่อคนต่อวันภายใน8วันที่สวิตนะครับสีแดงถือว่าค่าใช้จ่ายสำหรับเดินทางด้วยรถไฟและสีเทาสำหรับรถยนต์ครับผมเริ่มต้นอธิบายในวันแรกครับถ้าคุณเดินทางด้วยรถไฟมีสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ตั๋วรถไฟนี่เองสำหรับ8วันตั๋วที่ถูกที่สุดถือว่า Swiss Travel Pass ที่ราคา389 แฟรงก์ต่อคนนะครับกับตั๋วนี้คุณสามารถเที่ยวทั่วสวิตเซอร์แลนด์ด้วยรถไฟภายใน8วันครับและสิ่งดีคือราคา389 แฟรงก์เป็นราคาที่อยู่ทั้งปีถ้าคุณเลือกเช่ารถราคาเปลี่ยนตามซีซั่นครับในไฮซีซั่นเฉพาะเดือน7เดือน8ช่วงซัมเมอร์ของที่นี่ราคาจะสูงหน่อยสำหรับตัวอย่างนี้ผมเลือกเดือน6ยังไม่ถึงไฮซีซั่นอากาศกำลังดีอยู่ครับและบริษัทที่ถูกที่สุดในตัวอย่างนี้ถือว่า Europe Car รุ่นรถยนต์ที่ผมเลือกคือว่า Ford Focus ที่เป็นรุ่นที่ไม่เล็กสุดแต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับสำหรับ8วันค่าใช้จ่ายสำหรับรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ640แฟรงก์เท่ากับตกโคลา320แฟรงก์ครับซึ่งวันแรกในตัวอย่างนี้มันดูเหมือนเช่ารถจะถูกกว่าแต่อันนี้อาจจะเปลี่ยนภายใน8วันนะโอเคเรามาดูกันว่าวันที่2ในทริปตัวอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับวันที่2เราไปที่ไรน์ฟอลกันและตอนบ่ายเดินทางต่อถึงเมืองลูเซิร์นครับระยะทางครบถือว่าประมาณ140กิโลเมตรวันนี้เท่ากับค่าน้ำมันประมาณ17แฟรงก์ต่อคนเนาะโอเคสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟสิ่งเดียวที่ต้องจ่ายวันนี้คือตั๋วสำหรับที่ไปชมน้ำตกไรน์ฟอลแค่5แฟรงก์เองนะครับซึ่งวันนี้วันที่2ไปเที่ยวด้วยรถไฟถูกกว่าครับ
วันที่ 3 เราเที่ยวแถวเมืองลูเซิร์นนั่งเรือและขึ้นภูเขาริกิถ้าคุณถือ Swiss Travel Pass คุณไม่ต้องจ่ายสักรับเป็นสักแฟงเลยฟรีนะครับเพราะว่าการนั่งเรือการขึ้นภูเขาริกิอยู่รวมหมดในตั๋ว Swiss Travel Pass แล้วนะครับไม่นั้นถ้าไม่ถือ Swiss Travel Pass วันนี้จะแพงหน่อยทุกอย่างรวมหมดวันนี้อยู่ที่ประมาณ73แฟงนะครับอันนี้ก็ราคาเรือใช่ไหมและราคาขึ้นภูเขาริกิครับผมซึ่งวันนี้อีกละถ้าคุณถือ Swiss Travel Pass วันนี้จะถูกกว่าครับวันที่ 4 เราไปเซอร์แมตกันถ้าเดินทางโดยรถไฟกับ Swiss Travel Pass คุณไม่ต้องจ่ายอะไรอีกใช่ไหมครับโอเคเดินทางด้วยรถยนต์ก็อยู่ที่ประมาณ33แฟรงก์ต่อคนนอกจากค่าใช้จ่ายสำหรับน้ำมันใน33แฟรงก์ก็รวมค่าจอดรถที่ Dash ที่เป็น20แฟรงก์ต่อวันซึ่ง10แฟรงก์ต่อวันต่อคนและจากที่ Dashถ้าคุณไม่ถือตั๋วรถไฟคุณต้องซื้อตั๋วรถไฟไปที่เซอร์แมตราคาประมาณ8แฟรงก์20ต่อเที่ยวต่อคนครับสาเหตุที่เราจอดรถที่ Dash และเดินทางต่อด้วยรถไฟอยู่ในกฎบังคับที่ห้ามรถยนต์วิ่งในเซอร์แมตครับที่นั่นเขามีแต่รถเล็กรถไฟฟ้านะครับวันที่ 5 วันนี้เราเดินเล่นที่เซอร์แมตและขึ้นโกลเนกรอสจากที่นั่นคุณจะเห็นทิวทัศน์สวยงามมากครับถ้าคุณถือ Swiss Travel Pass ค่าตั๋วขึ้นโกลเนกรอส40แฟรงก์ถ้าไม่มี Swiss Travel Pass ราคาตั๋วอยู่ที่80แฟรงก์ครับซึ่งผมว่าแพงมากครับและเราอย่าลืมว่าเรายังเสียค่าจอดรถอยู่ที่ Dash เนาะวันนี้อีกแล้วถ้าคุณถือ Swiss Travel Pass วันนี้จะถูกกว่าครับโอเคซึ่งวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 เราไปเที่ยวแถวเจนีวาและเมืองหลวงเบิร์นนะครับถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟเราไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเพราะว่าเราถือ Swiss Travel Pass ใช่ไหมค่าใช้จ่ายสำหรับเดินทางด้วยรถยนต์อยู่ในราคาของน้ำมันนะครับตอนนี้ราคาน้ำมัน95หรือแบบน้ำมันทั่วไปดีเซลทุกอย่างแหละต่อลิตรที่สวิตแพงมากซึ่งอย่างเช่นน้ำมัน95เกือบ2แฟรงก์ตอนนี้นะครับไม่ไหวจริงๆเนาะก็ไม่ถูกเท่าไหร่และระยะทางที่เราต้องขับรถวันที่6 7กับ8อยู่ที่ประมาณ300-400 กิโลเมตรนะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ซูริกแล้ววันที่8เนาะถ้าเราสรุปทุกอย่างสำหรับทริปนี้ทริปตัวอย่างนี้เนาะเดินทางด้วยรถไฟถูกกว่าครับและระหว่างนี้ผมอยากจะเพิ่ม3ข้อที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่ครับอย่างแรกถ้าผมเปลี่ยนตัวอย่างนี้จาก2คนเป็น4คนเช่ารถยนต์จะถูกกว่าครับจริงๆถ้าคนยิ่งเยอะเช่ารถยนต์จะคุ้มอยู่เพราะว่าเราหารราคาได้ครับโอเคข้อที่2ในตัวอย่างของผมนี้ผม assume คุณสามารถจอดรถในเมืองได้ด้วยฟรีแต่ว่าแบบนี้ไม่มีหรอกนะครับนอกจากโรงแรมที่คุณพักเนาะโอเคส่วนมากในเมืองเราต้องจอดรถใน Park House หรือที่จอดรถข้างนอกที่เสียตังค์เหมือนกันนะครับและถ้าคุณเห็นที่จอดรถ Blue Zone ในเมืองคุณต้องระวังนิดหน่อยนะครับวันอาทิตย์คุณจอดตามสบายได้เลยและไม่ต้องตั้งเวลาวันจันทร์ถึงวันเสาร์เรื่อง Blue Zone ยุ่งยากหน่อยนะครับส่วนใหญ่คุณจะจอดรถได้ประมาณ1ชั่วโมงครับถ้าคุณถึงเวลาช่วงเที่ยงคุณสามารถจอดรถได้นานหน่อยถึง2:30นะครับและหลังจาก2 ทุ่มจนถึง8โมงเช้าคุณสามารถจอดรถเลยตามสบายไม่ต้องตั้งเวลาครับแต่จริงๆแล้วผมแนะนำอ่านข้อมูลเกี่ยวกับ Blue Zone ก่อนมาเที่ยวที่สวิตถ้าคุณมาเช่ารถนะครับโอเคข้อสุดท้ายข้อที่3ในข้อนี้ผมอยากจะแชร์ความคิดเห็นของผมนี้เองครับจริงๆแล้วผมคิดว่าเดินทางด้วยรถไฟคุ้มกว่ากันเพราะว่าถ้าคุณถือ Swiss Travel Pass คุณมีผลประโยชน์เยอะมากมีหลายกระเช้าหรือพิพิธภัณฑ์ที่คุณสามารถเข้าฟรีหรือต้องจ่ายแค่ 50% เองนะครับแต่ผมก็เข้าใจเหมือนกันถ้าเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยเดินทางด้วยรถยนต์อาจจะเป็นออปชั่นที่สะดวกกว่าครับ
โอเคระหว่างนี้ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณครับที่ชมวิดีโอนี้ถ้าคุณอยากเห็นวิดีโอที่ผมอธิบายตั๋วของ SPB รายละเอียดผมไว้ลิงก์ข้างล่างนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ทุกคนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ